U.S. Army 44th Infantry Brigade Combat Team New Jersey Army National Guard กองพลน้อยชุดรบทหารราบที่ 44 กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิรัฐนิวเจอร์ซีย์กองทัพบกสหรัฐดำเนินการเรียนรู้และทำความคุ้นเคยกับอาวุธ M110A1 Squad Designated Marksman Rifle เป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่มีความแม่นยำของอเมริกาซึ่งบรรจุกระสุนเนโตขนาด 7.62 x 51 มิลลิเมตรผลิตโดยบริษัท Heckler & Koch GmbH HK หรือตามเสียงภาษาเยอรมัน Heckler und Koch GmbH HK และพัฒนามาจาก HK 417 ที่มีรูปลักษณ์สำหรับพลซุ่มยิงของบริษัท HK มีระบบและโครงร่างพื้นฐานมาจากปืน Bundeswehr G28 หรือ HK G28 ขนาด 7.62 x 51 มิลลิเมตรเนโตแม้จะมีชื่อใกล้เคียงกันกับ M110 Semi-Automatic Sniper System M110A1 เป็นการออกแบบที่ไม่เกี่ยวข้องกันเนื่องจากก่อนหน้านี้เป็นการพัฒนาของ Nice Armament Company SR25 M110 มีพื้นฐานที่พัฒนามาจากปืน SR25 M110A1 คาดว่าจะเข้ามาแทนที่และนำเข้าประจำการแทนที่ M110 ในกองทัพสหรัฐในที่สุดแต่สิ่งนี้ดูเหมือนจะไม่เกิดขึ้นในปี 2022 อย่างไรก็ตาม M110A1 SDMR หลายพันกระบอกถูกส่งเข้าประจำการในกองทัพบกและกองทัพอากาศสหรัฐเพื่อทดแทนระบบอาวุธต่างๆที่ใช้อยู่ในปัจจุบันที่ฐานร่วม Joy Base McGuire Dix Lakehurst นิวเจอร์ซีย์28 ตุลาคม 2021 กองพลน้อยชุดรบที่ 44 เป็นทหารจากนิวเจอร์ซีย์ National Guard หน่วยแรกที่ทำการฝึกและทดสอบภาคสนามกับอาวุธปืนที่นำเข้าประจำการใหม่ The M110A1 เป็นปืนไรเฟิลขนาด 7.62 มิลลิเมตรซึ่งทำให้ทหารมีระยะยิงและความแม่นยำที่มากกว่าปืนไรเฟิล M4 มาตรฐาน The National Guard กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิคือกองทหารของมลรัฐและเขตปกครองพิเศษและถือเป็นส่วนหนึ่งของระบบกำลังสำรองของกองทัพบกและกองทัพอากาศสหรัฐเมื่อมีภารกิจในระดับชาติ National Guard อยู่ภายใต้การบังคับบัญชา2แบบทั้งจากรัฐบาลกลางและจากรัฐบาลท้องถิ่นกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิถือเป็นกำลังสำรองทางทหารซึ่งประกอบด้วยสมาชิกของกองกำลังป้องกันชาติของ50รัฐตลอดจนเกาะกวมหมู่เกาะเวอร์จินเปอร์โตริโกและวอชิงตันดีซีรวมทั้งหมด54หน่วยเอกเทศกฎหมายกำหนดให้สมาชิกทุกคนของกองกำลังถือเป็นทหารกองหนุนของสหรัฐ National Guard ของ50รัฐอยู่ภายใต้คำสั่งของผู้ว่าการรัฐผู้ว่าการรัฐอาจเรียกระดมกองกำลังป้องกันชาติให้เข้าประจำหน้าที่เพื่อช่วยเหลือในเหตุภัยพิบัติหรือสถานการณ์ฉุกเฉินในรัฐของตนอาทิเช่นมีพายุหมุนน้ำท่วมและแผ่นดินไหวอย่างไรก็ตามกองกำลังป้องกันชาติของวอชิงตันดีซีจะอยู่ภายใต้คำสั่งของประธานาธิบดีสหรัฐ U.S. Army National Guard ถ่ายภาพโดย Specialist Michael Schwenk เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์